4. ทุติยสัตตสูตรว่าด้วยสัตว์ที่ติดอยู่ในกามสูตรที่2 64ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเขตกรุงสาวัตถีสมัยนั้นมนุษย์ทั้งหลายในกรุงสาวัตถีโดยมากเป็นผู้ติดใจในกามทั้งหลายเป็นผู้ยินดีรักใคร่เพลิดเพลินหลงไหลหมกมุ่นมืดมนมัวเมาอยู่ในกามทั้งหลายครั้งนั้นในเวลาเช้าพระผู้มีพระภาคทรงครองอันตรวาสกถือบาตรและจีวรเสด็จเข้าไปบิณฑบาตยังกรุงสาวัตถีได้ทอดพระเนตรเห็นมนุษย์ทั้งหลายในกรุงสาวัตถีโดยมากเป็นผู้ติดใจในกามทั้งหลายเป็นผู้ยินดีรักใคร่เพลิดเพลินหลงไหลหมกมุ่นมืดมนมัวเมาอยู่ในกามทั้งหลายลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคทรงทราบเนื้อความนั้นแล้วจึงทรงเปล่งอุทานนี้ในเวลานั้นว่าพุทธอุทานสัตว์ทั้งหลายมืดมนเพราะกามถูกข่ายรัดรึงไว้แน่นถูกเครื่องมุงบังคือตัณหาปกคลุมไว้ถูกเครื่องคือความประมาทผูกพันไว้เหมือนปลาในข้องสัตว์เหล่านั้นจึงไปสู่ความแก่และความตายเหมือนลูกโคที่ยังไม่อดนมวิ่งไล่ตามแม่โคฉะนั้นทุติยสัตตสูตรที่4จบ